สวัสดีครับวันนี้พี่เอ็นโตอยู่บนเรือจัดปีนาฤเบศครับวันนี้พี่เอ็นโตจะพาน้องๆไปดูเรือเลยนะครับไปเลยครับไปดูเลยนี่ครับตรงนี้ก็จะยาวตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เอ็นโตตรงที่เรากำลังเดินอยู่เขาเรียกว่าอะไรที่จอดเครื่องบินครับเขาเรียกว่ารันเวย์ครับสำหรับเครื่องบินวิ่งตรงนี้สำหรับเครื่องบินวิ่งนี่ครับต้อง300 เมตรเป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นไกลมากเป็นธงชาติไทยใช่ไหมครับพี่เอ็นโตอธิบายสิความรู้สึกขึ้นมาบนเรือจากปีนักเบสเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับใช่ครับตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นครับหันหน้ามาแต่ว่าขึ้นมาครั้งแรกกลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยว่ามันสูงใช่ไหมครับใช่ครับเราจะไปตรงไหนต่อครับอธิบายแล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูตรงนู้นเลยเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูนู่นเลยครับเราเดินไปเลยครับแต่ว่าพี่ก็อยากขึ้นตึกอันนั้นมากกว่าตึกตรงนู้นหอบังคับการบินที่เขาไม่ให้ขึ้นครับที่ทหารไม่ให้ขึ้นนะเนาะสำหรับคลิปนี้พี่เอ็นโตต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่เอ็นโตด้วยนะบ๊ายบายอยากให้พี่เอ็นโตขึ้นอะไรอีกคอมเมนต์บอกมาได้เดี๋ยวพี่โตจัดให้หมดบ๊ายบายค่ะน้องไปก่อนนะคะบ๊ายบาย